นับพันปีแล้วที่มนุษยชาติได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าที่ลงมาจากฟากฟ้าผู้มอบความรู้เทคโนโลยีและอารยธรรมให้แก่เราตำนานพื้นเมืองอเมริกันอันเก่าแก่เล่าถึงยุคสมัยที่โลกถูกสร้างน้ำท่วมที่ทำลายล้างเกือบทุกชีวิตและการเกิดใหม่ของมนุษยชาติเรื่องเล่าเหล่านี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นผ่านการเล่าปากต่อปากแต่มีกลุ่มคนที่มองเรื่องราวเหล่านี้ด้วยสายตาที่แตกต่างออกไปพวกเขาคือชุมชนเพลโอเซติผู้เชื่อว่าตำนานโบราณเหล่านี้ไม่ใช่เพียงนิทานปรัมปราแต่คือบันทึกการติดต่อระหว่างบรรพบุรุษของเรากับผู้มาเยือนจากดวงดาวอื่นคลิปนี้อับดุล ไฮทูบอยากให้ทุกคนลองเปิดใจกว้างๆและมาฟังแนวคิดของเพลโอเซติกันดูครับสนับสนุนโดย Fortuner ชุดแต่ง Wide Body และล้ออัลลอยจาก Lenso สไตล์ที่แตกต่างในแบบผู้นำเช่นคุณพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศครบจบในที่เดียวพร้อมทางเลือกสบายๆด้วยการผ่อนรวมกับตัวรถได้โดยไม่ต้องจ่ายเต็มก้อนสะดวกสุดๆไปเลยครับ1. ตำนานโบราณและทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวแนวคิดว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกเรายังอยู่ในกลุ่มวรรณกรรมวิทยาศาสตร์ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 แต่แนวคิดนี้เริ่มเป็นที่นิยมในทศวรรษที่ 1960 ช่วงการแข่งขันด้านอวกาศนักทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตจากดาวอื่นมีส่วนสำคัญในการพัฒนาการของมนุษย์และอารยธรรมบนโลกพวกเขามองว่าเทพเจ้าในวัฒนธรรมโบราณแท้จริงแล้วคือมนุษย์ต่างดาวดังที่เอริส ฟอนเดนิเกนระบุว่าเทพเจ้าในสมัยโบราณคือนักบินอวกาศจากดาวอื่นไม่มีอะไรอื่นอีกขณะที่รายการโทรทัศน์เอเลี่ยนโบราณ Ancient Aliens ในช่อง History Channel ได้รับความนิยมสูงมีผู้ชมเฉลี่ยกว่า 1.5 ล้านคนต่อตอนทั้งที่นักวิชาการส่วนใหญ่ปฏิเสธและเรียกมันว่าโบราณคดีเทียม 2. เรื่องเล่าเกี่ยวกับการสร้างโลกและมนุษย์ตำนาน The White Dawn of the Hopi เล่าว่าโลกถูกสร้างโดยเทพีฮูริงวุติ2 พระองค์โดยก่อนหน้านั้นโลกปกคลุมไปด้วยน้ำและหลังจากสร้างผืนดินพวกเธอก็สร้างนกจากดินเหนียวสัตว์อื่นๆและมนุษย์แต่ในภายหลังเมื่อผู้คนทะเลาะกันเทพีทั้งสองไม่พอใจจึงกลับไปอาศัยอยู่ในมหาสมุทรตะวันออกและตะวันตกในมุมมองของชุมชนเพลโอเซติเทพีเหล่านี้คือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่มาเยือนโลกและทำการทดลองทางพันธุกรรมอาเธอร์ ซีคลาร์กกล่าวว่าเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเพียงพอจะไม่สามารถแยกแยะจากเวทมนต์ได้ในมุมมองนี้สิ่งที่ถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าในอดีตเป็นผู้มาเยือนที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าตำนาน Children of the Sun ของชาวโอเซสเล่าว่าชาวโอเซสอาศัยอยู่ในอวกาศเป็นลูกของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เมื่อมาถึงโลกพบว่าโลกปกคลุมไปด้วยน้ำกวางเอลฟ์นำลมไปยังน้ำและเปิดให้เห็นพื้นดินที่แห้งชุมชนเพลโอเซติมองว่าเรื่องนี้เป็นบันทึกหลักฐานชัดเจนว่ามนุษย์นั้นมีต้นกำเนิดมาจากดาวอื่นและจอร์จิโอ เอซูคาลอสกล่าวว่าเรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเทพนิยายแต่เป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกเล่าในรูปแบบที่ผู้คนสมัยนั้นเข้าใจได้ 3. ตำนานน้ำท่วมโลกและการเริ่มต้นใหม่ตำนาน The Voice The Flood and the Turtle ของชาวแคดโดเล่าถึงภรรยาของหัวหน้าเผ่าที่ให้กำเนิดสัตว์ประหลาด4 ตัวซึ่งเติบโตและเริ่มกินผู้คนนักปราชญ์ได้ยินเสียงลึกลับสั่งให้ปลูกต้นอ้อลงในดินและบอกว่าจะส่งน้ำท่วมมากำจัดสิ่งชั่วร้ายเสียงนั้นสั่งให้ชายและภรรยาเข้าไปในต้นอ้อพร้อมกับนำสัตว์ดีๆอย่างละ2 ตัวเต่าขนาดใหญ่ถูกส่งมาจัดการกับสัตว์ประหลาดทำให้พวกมันตกน้ำและจมน้ำตายแต่ละตัวตกไปทางทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้กลายเป็น4 ทิศทางชุมชนเพลโอเซติตีความว่า The Voice หรือเสียงนั้นก็คือมนุษย์ต่างดาวที่แทรกแซงเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติซึ่งคล้ายคลึงกับเรื่องเรือโนอาห์ในคัมภีร์ไบเบิลเซคาเรีย ชิสซินตั้งทฤษฎีว่าตำนานน้ำท่วมโลกทั่วโลกนั้นเชื่อมโยงกับดาวนิบิรุดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ทุก 3,600 ปีเมื่อนิบิรุเข้าใกล้ระบบสุริยะมันสร้างความวุ่นวายมหาศาลทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่และการสูญสิ้นอารยธรรมในตำนานวากินยันทังกา The Great Thunderbird ของชาวซิอูอุนเตฮิเล่ากันว่าอสุรกายแห่งน้ำตัดสินใจฆ่าชาวอินเดียนทั้งหมดและทำให้แม่น้ำและทะเลสาบล้นตลิ่ง
เกิดน้ำท่วมใหญ่ปกคลุมทั้งแผ่นดินวากินยันหรือนกอสุนีบาทชอบมนุษย์จึงต่อสู้กับอุนเตฮิยิงสายฟ้าใส่อุนเตฮิจนตายทำให้หยุดน้ำท่วมโลกได้และนี่เป็นยุคของหินยุคแรกของ4ยุคอันยิ่งใหญ่ 4. วงจรเวลาและยุคของมนุษย์ตำนาน People Brought in a Basket ของชาวโมด็อกเล่าถึงคูมุชชายชราแห่งโบราณกาลที่ลงไปในโลกวิญญาณเบื้องล่างเพื่อรวบรวมกระดูกของวิญญาณและนำมาสู่โลกเบื้องบนให้กลายเป็นเผ่าต่างๆของมนุษย์เขาพยายามถึง3ครั้งกว่าจะสำเร็จและใน2ครั้งแรกตะกร้ากระดูกตกและกระดูกวิ่งหนีไปในครั้งที่3เขาโยนกระดูกไปข้างหน้าเข้าไปในโลกเบื้องบนทำให้กระดูกกลายเป็นชนเผ่าต่างๆดร.ไมเคิล คาร์โรเสนอว่าในเรื่องนี้กระดูกอาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนวัสดุพันธุกรรมและความพยายาม3ครั้งอาจจะเป็นตัวแทนของ3ยุคของมนุษย์โดยเฉพาะในครั้งที่3เท่านั้นที่สำเร็จและก่อกำเนิดเผ่าพันธุ์มนุษย์แนวคิดเรื่องยุคหรือวัฏจักรการสูญพันธุ์ปรากฏในตำนานวากินยันทังก้าที่ระบุถึงยุคแห่งหินยุคแรกของ4ยุคอันยิ่งใหญ่แนวคิดแบ่งมนุษยชาติเป็น4ยุคเป็นแนวคิดที่พบทั่วไปในเรื่องเล่าทั่วโลกชุมชนเพลโอเซติเชื่อว่าอารยธรรมก้าวหน้าอาจจะเคยดำรงอยู่ในยุคก่อนๆที่ถูกทำลายโดยภัยพิบัติตามวงจรเช่นอาณาจักรมูและแอตแลนติสโดยมองว่ายุคต่างๆเป็นช่วงการทดลองทางพันธุกรรมโดยมนุษย์ต่างดาวและภัยพิบัติคือการทำลายล้างพันธุ์มนุษย์ที่ไม่ได้มาตรฐาน 5. สิ่งมีชีวิตลึกลับและการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ตำนานเวนกริสลี่วอล์กอัพไรท์ของชาวโมด็อกเล่าว่าวิญญาณแห่งท้องฟ้าเจาะรูในท้องฟ้าและก้าวลงมาบนโลกลูกสาวของเขาถูกลมพัดพาไปถูกพบและเลี้ยงดูโดยครอบครัวหมีกริสลี่เธอแต่งงานกับลูกชายของกริสลี่และมีลูกหลายคนเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่ไม่เหมือนแม่หรือพ่อของพวกเขาเมื่อวิญญาณแห่งท้องฟ้ารู้เขาโกรธมากและพาลูกสาวกลับขึ้นไปบนภูเขาชุมชนเพลโอเซติตีความเรื่องนี้ว่าเป็นการบรรยายถึงมนุษย์ต่างดาวที่ลงมาที่โลกและมีลูกผสมกับสิ่งมีชีวิตบนโลกเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์ปฐมกาล 6 บทที่ 1-4 ที่ว่าบุตรของพระเจ้าเห็นว่าบุตรีของมนุษย์สวยจึงรับมาเป็นภรรยาและเกิดเป็นเนฟิลิมที่แปลว่าผู้ร่วงหล่นลงมาหรือผู้ที่ตกลงมาเอริก ฟอนเดนิเกนและซัคคาเรีย ชิดซินตีความตำนานซูเมเรียนว่าอนุนนากิเป็นมนุษย์ต่างดาวที่สร้างมนุษย์ด้วยการผสมพันธุ์กับสายพันธุ์มนุษย์วานอนดั้งเดิมอนุนากิมีผู้ช่วยชื่ออิกิกิที่มีลักษณะตัวสั้นอ้วนและแขนเล็กและมีดวงตารูปแอลมอนด์ขนาดใหญ่คล้ายกับภาพ Little Grey Men ในวัฒนธรรมร่วมสมัย 6. ความรู้เหนือมนุษย์ในตำนานพื้นเมืองชุมชนเพลโอเซติสนใจหลักฐานความรู้เหนือมนุษย์ในตำนานพื้นเมืองซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นความรู้ที่ถ่ายทอดจากมนุษย์ต่างดาวเช่นความเข้าใจเกี่ยวกับทิศทางและมหาสมุทรการมองโลกจากเบื้องบนและความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับสนามแม่เหล็กโลกตำนานยังแสดงความรู้เกี่ยวกับกระบวนการทางวิวัฒนาการเช่นโลกที่ปกคลุมด้วยน้ำการก่อตัวของแผ่นดินการเติบโตของพืชวิวัฒนาการของสัตว์และการพัฒนาของมนุษย์เป็นลำดับสุดท้ายเจสัน มาเทลอ้างว่าลำดับเหตุการณ์เหล่านี้มีความแม่นยำเกินกว่าที่วัฒนธรรมโบราณจะรู้ได้โดยปราศจากการสังเกตการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยตำนานพื้นเมืองอเมริกันยังอธิบายถึงสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการบินเช่นนกอสุนีบาทในตำนานวากินยันทังกาการเชื่อมโยงเทพเจ้ากับความสามารถในการบินเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในระดับโลกตำนานอินูอิตกล่าวถึงเทพเจ้าที่มีปีกทองเหลืองนำเผ่าแรกๆมาสู่อเมริกาเหนือ 7. การวิพากษ์และมุมมองทางวิทยาศาสตร์แม้ว่าทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณจะได้รับความนิยมแต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิชาการกระแสหลักนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์มองว่ามันเป็นโบราณคดีเทียมที่ขาดหลักฐานเชิงประจักษ์และไม่ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์อย่างเหมาะสมไรลี่ แบล็กอธิบายว่ารายการอย่าง Ancient Aliens ใช้เทคนิคกิสกันลอบสื่อสารข้อผิดพลาดอย่างรวดเร็วเพื่อให้ยากต่อการโต้แย้งทุกข้อในเวลาจำกัดอย่างไรก็ตามมีข้อกังวลเกี่ยวกับนัยยะด้านเชื้อชาติของทฤษฎีนี้โดยบางคนเห็นว่ามีการลดคุณค่าความสำเร็จของวัฒนธรรมพื้นเมืองในขณะที่เรเชลซีโต้แย้งว่าชนพื้นเมืองหลายกลุ่มสืบเชื้อสายถึงคนดาวซึ่งไม่อาจเป็นคนผิวขาวได้แต่ในหนังสือของเอริก ฟอนเดนิเกนมนุษย์ต่างดาวถูกอธิบายว่ามีสีผิวอ่อน
ซึ่งนำไปสู่ข้อกล่าวหาว่ามีความเชื่อมโยงกับแนวคิดชาตินิยมคนผิวขาวไม่ว่าเราจะมองทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณอย่างไรปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมนี้สะท้อนความต้องการลึกซึ้งของมนุษยชาติในการเข้าใจจุดกำเนิดและจุดประสงค์ของตนเองในขณะที่วิทยาศาสตร์อาจเสนอภาพจักรวาลที่เย็นชาและไร้ความหมายชุมชนเพลโอเซติตอบคำถามด้วยจักรวาลที่มีผู้ดูแลและมีจุดมุ่งหมายทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงปรารถนาจะเชื่อว่าเราไม่ได้อยู่ตามลำพังและมีความสำคัญในแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าอาจจะเป็นเพราะตำนานเหล่านี้ไม่ว่าจะในรูปแบบของเทพนิยายโบราณหรือเรื่องราวเกี่ยวกับผู้มาเยือนจากดวงดาวล้วนตอบสนองความต้องการในการค้นหาความหมายที่ฝังลึกอยู่ในทุกวัฒนธรรมของมนุษย์